สวัสดีค่ะวิดีโอนี้สอนทำหมาพุดเดิ้ลน่ารักนะคะในรูปนี้คือใช้คริสตัลของชวาค่ะใช้ทั้งหมด230เม็ดค่ะสีขาวประมาณ208เม็ดนะคะสีแดง17เม็ดแล้วก็สีดำ3เม็ดค่ะหรือเราจะใช้เป็นลูกปัดธรรมดา100ก็ได้นะคะใช้ขนาดกี่มิลก็ได้อย่างในรูปนี้ใช้4มิลนะคะถ้าเราใช้6มิลหรือ8มิล100ตัวก็จะใหญ่ขึ้นนะคะใช้เม็ดใหญ่ขึ้นตัวจะใหญ่ตามค่ะ4มิลค่ะใช้3สีนะคะแดงดำขาวค่ะเอ็นใช้เบอร์30ค่ะเดี๋ยวเราต่อเอ็นทีหลังนะคะเพราะว่ายังไงก็ไม่พออยู่แล้วนะคะงานตุ๊กตาจะมีต่อเอ็นทุกครั้งนะคะเริ่มต้นค่ะเราใส่6เม็ดสวนลงมาค่ะวิธีต่อเอ็นมีสอนไว้แล้วในช่องนี้นะคะก็คือทำให้เป็นวงกลม6นะคะเริ่มต้นพอเป็นวงกลม6แล้วให้ใส่ทางซ้าย4ค่ะตรงนี้จะเป็นวงกลม5ค่ะจากนั้นเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดนะคะเมื่อสวนลงมาจะเป็นวงกลม5นะคะสวนลงมาเส้นทางขวาสอดเอ็นไปเม็ดด้านข้าง1เม็ดทุกครั้งค่ะจากนั้นก็ใส่เม็ดทางซ้ายนะคะใส่3เม็ดสวนลงมาทำเป็นวงกลม5ไปรอบๆค่ะทุกครั้งที่สวนลงมาเส้นทางขวาร้อยไปด้านข้าง1เม็ดค่ะสอดเอ็นข้ามไปแบบนี้ค่ะจะสังเกตเห็นว่าทำเหมือนเดิมนะคะซ้ำๆเลยค่ะสรุปก็คือสตาร์ทเริ่มต้นเราทำวงกลม6ค่ะแถวต่อมาทำวงกลม5ไปรอบๆนะคะถึงตรงนี้เส้นทางขวาร้อยไป2นะคะสอดเอ็นข้ามขึ้นมา2เม็ดมันก็จะอยู่ในเอ็น3เม็ดค่ะเราต้องการวงกลม5เราก็ใส่แค่2นะคะก็จะเป็นวงกลม5รอบในวงกลม6นะคะต่อไปค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นมา1นะคะแล้วก็ใส่ทางซ้าย4เม็ดค่ะสวนเม็ดที่4ลงมาจะกลายเป็นวงกลม6ค่ะตรงนี้แถวนี้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะสอดเอ็นมา2มันจะอยู่ในเอ็น3ค่ะเราต้องการวงกลม6นะคะแถวนี้เราก็ใส่3เม็ดทางซ้ายสวนลงมาจะได้เป็นวงกลม6เม็ดนะคะแถวนี้ทำวงกลม6เม็ดทั้งแถวค่ะเส้นทางขวาสอดเอ็นไป2เม็ดทุกครั้งที่สวนลงมาค่ะอยู่ในเอ็น3เราอยากได้วงกลม6เราก็ใส่3นะคะใส่3สวนลงมาจะได้เป็นวงกลม6เม็ดค่ะจะทำแบบนี้ไปรอบๆแถวเลยนะคะ
พอแถวจะมาเจอกันตรงนี้ให้สอดเอ็นขึ้นไป3ค่ะเรากำลังจะทำวนมาบรรจบตรงนี้นะคะสอดเอ็นขึ้นมา3มันก็จะอยู่ในเอ็น4เม็ดค่ะ4เม็ดเราต้องการวงกลม6ใช่ไหมคะเราก็ใส่แค่2เนี่ยค่ะเริ่มต้น6ต่อมา5แถวนี้6นะคะใส่2เม็ดส่วนลงมาจะได้เป็นวงกลม6เม็ดทั้งแถวนะคะตรงนี้ขวา100สอดเอ็นไป1ค่ะเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะแถวใหม่ทางซ้ายใส่4เม็ดส่วนลงมาค่ะเมื่อกี้อยู่ใน N2 ใส่4ลงมาแสดงว่าแถวนี้เป็นวงกลม6นะคะขวา100สอดเอ็นไป2ค่ะสรุปว่าแถวนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเหมือนกับแถวเมื่อกี้ค่ะก็คือทำเป็นวงกลม6เม็ดทั้งแถวนะคะอยู่ใน N3 ใส่ทางซ้าย3ส่วนลงมาค่ะทุกครั้งที่สวนลงมาเส้นทางขวา100สอดเอ็นข้ามไปนะคะอย่างแถวนี้คือให้100สอดข้ามไป2เม็ดค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดส่วนลงมาวิธีทำจะซ้ำๆกันเลยค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวพอทำไปสักพักเราจะเริ่มดูลายออกนะคะเทคนิคการร้อยตุ๊กตาง่ายๆก็คือใส่เม็ดจำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอค่ะอย่าใส่เม็ดขาดหรือเกินนะคะวิดีโอใส่3เราก็ใส่3ตามนะคะใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอสอดเอ็นข้ามไปกี่เม็ดเราทำให้ตรงตามวิดีโอค่ะจะสังเกตเห็นว่าเส้นทางซ้ายเป็นเส้นใส่ลูกปัดนะคะส่วนเส้นทางขวาเป็นเส้น100สอดเอ็นข้ามไปค่ะตรงนี้เราจะข้ามไป3เม็ดค่ะเส้นทางขวาเพราะว่าเรากำลังจะมาบรรจบแถวตรงนี้แล้วนะคะ4เม็ดค่ะอยู่ใน N ใส่แค่2นะคะก็จะกลายเป็นวงกลม6ถ้าเราใส่3มันจะเป็น7แล้วนะคะเราจะใส่แค่2เม็ดค่ะตรงนี้เราใช้เส้นทางขวา100มา1เม็ดก่อนนะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ค่ะตอนนี้อยู่ใน N2 นะคะใส่4เม็ดทางซ้ายแสดงว่าวงกลมนี้เป็นวงกลม6อีกนะคะเส้นทางขวา100สอด N2 อยู่ใน N3 เม็ดค่ะตอนนี้แล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดแสดงว่าส่วนลงมาจะเป็นวงกลม6แถวนี้ให้ทำวงกลม6เหมือนกันนะคะทั้งแถวค่ะทำเหมือนเดิมซ้ำๆไปจนสุดแถวเลยนะคะ
เส้นทางขวาสอดเอ็นข้ามไป3ค่ะข้ามไป3เพราะว่าแถวมันจะมาบรรจบกันเราจะสอดเอ็นเพิ่มมา1นะคะตอนนี้อยู่ใน N4 ถ้าเราใส่3มันจะเป็น7นะคะเราต้องใส่แค่2เม็ดนะคะ2เม็ดสวนลงมาจะเป็นวงกลม6ค่ะเพราะเราต้องการวงกลม6ทั้งแถวนะคะขึ้นแถวใหม่ค่ะเส้นทางขวาสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเช็คดูว่าของเราตรงไหมนะคะต่อไปเส้นทางซ้ายใส่3เม็ดสวนลงมาเมื่อกี้อยู่ใน N2 ใส่3สวนลงมาแสดงว่าตรงนี้เป็นวงกลม5นะคะแล้วก็ใช้เส้นทางขวาสอดร้อยไป2เม็ดค่ะตอนนี้อยู่ใน N 3เม็ดค่ะเราใส่ทางซ้าย2เม็ดส่วนลงมาก็จะกลายเป็นวงกลม5ค่ะเท่ากับว่าแถวนี้ทำวงกลม5ทั้งแถวนะคะเหมือนเดิมค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย2สวนลงมาเป็นวงกลม5ทำแบบนี้ไปจนรอบๆนะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดค่ะแถวมาบรรจบกันจะมีสอดเอ็นเพิ่มมา1นะคะจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะคะอยู่ใน N4 เราต้องการวงกลม5เราใส่แค่1เม็ดนะคะ4บวก1ลงมาค่ะก็จะเป็นวงกลม5เม็ดค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยวนไปรอบๆค่ะก็คือร้อยเชื่อมตรงนี้ให้มันสวยๆนะคะร้อยวนมาให้เอ็น2เส้นมาเจอกันแล้วก็จับมัดแน่นๆนะคะเราก็จะได้ส่วนของลำตัวรูปหมาขึ้นมาแบบนี้นะคะดึงเอ็นมา1เส้นร้อยไป2เม็ดค่ะ2เม็ดที่กระพริบสีแดงนะคะตำแหน่งตรงนี้นะคะแล้วก็เอ็นอีก1เส้นร้อยไป3เม็ดค่ะเราจะย้ายเอ็นไปทำส่วนขานะคะให้เอ็น2เส้นอยู่ตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็ใส่สีแดง1เม็ดร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมานะคะจากนั้นค่ะขวา1ซ้าย2สวนลงมาค่ะมันก็จะเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ทางซ้ายลงมาค่ะแล้วก็ใส่ข้างละ1นะคะดึงเอ็นมา1เส้นร้อยไปที่สีแดงที่กระพริบค่ะร้อยขึ้นไปแบบนี้แล้วอีก1เส้นร้อยลงมานะคะ
มันก็จะออกมาเป็นวงกลมเล็กๆเหมือนเป็นลูกบอลแบบนี้ค่ะเอ็นทั้ง2เส้นค่ะร้อยย้อนลงไปที่เม็ดสีแดงนะคะอันนี้คือเสร็จไปแล้วนะคะขา1ข้างต่อไปร้อยย้ายเอ็นเพื่อไปทำขาอีกข้างค่ะขาอีกข้างก็คือตำแหน่งตรงกระเพบตรงนี้นะคะร้อยย้ายเอ็นมาแบบนี้ค่ะก็คือร้อยข้ามมาแค่2เม็ดนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะมีต่อในพาร์ท2ค่ะ